ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้วันอะไร มาถึงวันพุธที่9นะคะ9กุมภาพันธ์นะคะ2565ค่ะเดี๋ยววันนี้แพตตี้นะคะจะมาสอนเรื่องการอ่านฉลากนมทางการแพทย์นะคะท่านใดเข้ามาแล้วนะคะขออนุญาตตอบคำถามเดิมให้หน่อยนะคะชัดไหมคะอันนี้ปล่อยตัวแพทมาก่อนละกัน แพทสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เพราะว่าถามกันเยอะเนาะเกี่ยวกับเรื่องของฉลากนมทางการแพทย์เนาะก็เลยแพทสอนซะเลยเดี๋ยวรอก่อนจะใช้พลังงานแพทแล้วกันนะ เดี๋ยวรอสักท่านตอบว่าชัดหรือเปล่าก่อนนี่วันนี้เราอ่านเรื่องนี้กัน แล้วก็มีต่อไปแต่สมมติหมอสมมติชัดเลยดีไหมเนี่ยรีบอีกแล้วรีบทุกวันเดี๋ยวท่านใดเข้ามานะคะในวันนี้ค่ะนมใดๆเพราะว่าอันนี้คุยกันมาตั้งแต่หลายเทปแล้วเนาะตั้งแต่แนวโปรตีนเวย์โปรตีนนมกล่องนมอะไรนมเปรี้ยวโยเกิร์ตอะไรคุยกันไปหลายอย่างแล้ววันนี้มาถึงนมทางการแพทย์แล้วนะคะก็รวบรวมใดๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โปรตีนและนมและเวย์และนมทางการแพทย์นะคะใดๆใครถามคำถามประมาณแนวนี้ได้สิทธิ์ก่อนนะคะวันนี้โอเคนี่ท่านนี้มาบ่อยเลยนะคะคุณหนูเล็กค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่าจิ๊บอันนี้ก็เครดิตบายแพตตี้นะคะแพทเป็นคนทำหมดเลยหมอนั่งฟังอย่างเดียวนะคะแพทเริ่มงานเลยค่ะไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่าตัวเล็กนะคะไม่รู้จะมองเห็นกันไหมนะในมือถือเดี๋ยวลองดูนะคะโอเคคือก่อนที่เราจะไปพูดเจาะจงไปที่สูตรของนมต่างๆที่ยกตัวอย่างมาในวันนี้อยากจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันก่อนว่านมทางการแพทย์เนี่ยมันคืออะไรคือจริงๆนมทางการแพทย์เนี่ยคือเหมือนอาหารเลยนะคะคือเหมือนเรากินข้าวกินอาหารกินเนื้อสัตว์กินไขมันทุกอย่างเพียงแต่ว่าในบางกรณีเนี่ยถ้าเรากินไม่ได้กินได้น้อยนมทางการแพทย์ก็จะเป็นอีกตัวเลือกนึงที่เราเอามาเสริมมากินแทนได้หรือแม้แต่บางคนที่ไม่สามารถกินทางปากได้แล้วหรือต่างๆใดๆก็ตามคือก็เป็นอาหารทางสายยางหรือว่าใช้ไปในทำนองส่งเสริมการรักษาของคุณหมออย่างนั้นก็ได้ด้วยเหมือนกันทีเนี้ยนมทางการแพทย์เนี่ยจริงๆแพทย์ไม่อยากจะใช้คำว่านมด้วยซ้ำเพราะว่าสารอาหารของนมทางการแพทย์เนี่ยค่อนข้างที่จะครบถ้วนมากกว่านมที่เราซื้อที่เป็นนมกล่องนมอะไรอย่างเงี้ยในท้องตลาดนะคะเพราะว่านมทางการแพทย์เนี่ยจะมีสารอาหารครบถ้วนทั้งตัวหลักๆคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันแต่ว่านมทางการแพทย์เนี่ยจะมีการเติมวิตามินแร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นต่อการทำงานของร่างกายค่อนข้างที่จะครบถ้วนถ้าได้รับในปริมาณที่เพียงพอนะคะทีเนี้ยนมทางการแพทย์เนี่ยก็มีการทำออกมาในหลายรูปแบบหลายสูตรเพราะว่าเวลาคนป่วยหรือคนไม่ป่วยไปที่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีแบบสภาวะที่แตกต่างกันบางคนก็แค่กินไม่ได้ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรบางคนก็มีเบาหวานไขมันความดันหรือว่าอย่างของเราก็มีคนไข้ไตอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นนมทางการแพทย์เนี่ยก็จะมีหลากหลายมันก็จะมีตั้งแต่สูตรที่เป็นสูตรทั่วไปแบบใครกินก็ได้ไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่ใครสูตรเบาหวานสูตรโปรตีนสูงสูตรใยอาหารสูงสูตรของคนที่เป็นโรคตับหรือวันนี้เราจะเน้นย้ำกันในเรื่องของสูตรของคนที่เป็นโรคไตเนี่ยก็จะมีโรคไต2แบบถูกไหมคะก็คือสูตรที่เป็นก่อนล้างยังไม่ฟอกเลือดเนี่ยก็จะกินอีกแบบนึงแล้วพอล้างแล้วฟอกเลือดก็จะกินอีกแบบนึงแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยฉะนั้นสูตรนมก็จะแตกต่างกันเดี๋ยวเราจะมาเริ่มอธิบายกันในสูตรของนมที่เป็นสูตรปกติของคนทั่วไปก่อนค่ะวันนี้ไปสไลด์นะคะโอเคไปสไลด์แล้วค่ะบอยทีเครดิตบายแพตตี้นะคะแพทเป็นคนทำนะคะหมอทำหน้าที่ชี้ค่ะค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ยกตัวอย่างขึ้นมาในฉลากของนมที่เป็นนมสูตรทั่วไปนมสูตรทั่วไปมันก็จะไม่มีความเฉพาะเจาะจงก็จะเหมือนสัดส่วนอาหารที่คนปกติควรจะรับประทานในอัตราส่วนอย่างคาร์โบไฮเดรต55-60%โปรตีน
15% 16%ประมาณไขมันประมาณ30-35%ประมาณนั้นค่ะของสูตรทั่วไปมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอย่างอันเนี้ยที่ยกตัวอย่างมาให้ดูก็คือเป็นนมสูตรหนึ่งของเป็นสูตรทั่วไปในผงนม100 กรัมเนี่ยจะมีโปรตีนอยู่ 15.9 กรัมอันแรกที่ยกตัวอย่างพยายามเน้นย้ำเรื่องโปรตีนเพราะว่าคนไข้เราไตเราเนาะโปรตีนค่อนข้างจะสำคัญยิ่งเฉพาะระยะท้ายๆต่อให้ไม่มีโรคประจำตัวอะไรแต่ว่ามีไตเข้ามาต้องดูในส่วนของโปรตีนอันเนี้ยผงนม100 กรัมให้โปรตีน 15.9 กรัมหมายความว่าถ้าท่านใช้ผงนมอันเนี้ย100 กรัมท่านจะได้โปรตีน15.9 กรัมหรือประมาณ16 กรัมก็ตีง่ายๆเป็นประมาณ 16% แล้วโปรตีน16 กรัมเนี่ยถ้าเทียบกับไปเป็นเนื้อสัตว์เราเอา 3.5 หารใช่ไหมคะเพราะว่าโปรตีน 3.5 กรัมเท่ากับเนื้อสัตว์1 ช้อนโต๊ะถ้าเราทานผงนมในปริมาณนี้อะไรนะคะ 4.5 ค่ะแพท 4.5 ถ้าเราทานนมผงอันเนี้ย100 กรัมเราจะได้โปรตีนประมาณ16 กรัมหรือเทียบกับเนื้อสัตว์ประมาณ 4.5 ช้อนโต๊ะเห็นไหมคะว่าเทียบกับไปแบบนั้นแล้วทีเนี้ยสูตรทั่วไปเนี่ยคาร์โบไฮเดรตสัดส่วนคาร์โบไฮเดรตก็จะเหมือนที่แนะนำให้คนทั่วไปทานก็ประมาณ 55-60% อะไรประมาณเนี้ยอย่างสูตรเนี้ยคาร์โบไฮเดรตก็ประมาณ 57%ทีเนี้ยคนที่เป็นโรคไตแล้วก็กลัวในสัดส่วนที่เป็นแร่ธาตุต่างๆใช่ไหมคะโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสแน่นอนพอเป็นนมยิ่งเป็นนมทางการแพทย์แร่ธาตุพวกนี้เป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายก็จะมีการเติมเข้าไปอยู่แล้วฉะนั้นทั้งโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสก็จะมีทีนี้เราก็ดูได้ว่าถ้ากินนมผงเนี้ย100 กรัมจะได้โซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสเท่าไหร่ซึ่งค่าของสูตรทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นระยะท้ายๆสำหรับคนที่เป็นโรคไตแร่ธาตุพวกนี้ก็ค่อนไปทางสูงเช่นกันแต่ถ้าท่านเป็นในระยะแรกๆแร่ธาตุพวกนี้ก็จะไม่ต้องกังวลอะไรนะคะก็คือสรุปสูตรทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นสัดส่วนเหมือนเรากินอาหารทั่วไปแนะนำให้คนทั่วไปกินเลยโปรตีนประมาณนี้คาร์โบไฮเดรตประมาณนี้ใครกินก็ได้ถ้าไม่มีโรคประจำตัวที่ต้องคุมที่ต้องระวังอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะได้ประโยชน์ที่มีสารอาหารและแร่ธาตุครบถ้วนมากกว่าการกินนมกล่องตามท้องตลาดอะไรอย่างนี้สูตรทั่วไปโอเคค่ะไปต่อใช่ไหมคะไปต่อค่ะไปต่อ เราได้ไปต่อนะคะ ไปต่อค่ะไปต่ออันเนี้ยพอสูตรทั่วไปแล้วอย่างคนไข้ไตเราก็จะมีปัญหาเยอะก็คือโรคเบาหวานเนาะที่มักจะเป็นโรคประจำตัวทำให้เป็นโรคไตตามมาทีเนี้ยสูตรเบาหวานที่เป็นนมทางการแพทย์มันก็จะเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยว่าตัวที่มีผลกับน้ำตาลในเลือดตัวหลักๆก็คือคาร์โบไฮเดรตถูกไหมคะฉะนั้นอันนี้เป็นสูตรเบาหวานจะเห็นว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 41% ถ้าเป็นนมสูตรนี้เห็นไหมคะแต่ว่าสูตรเบาหวานเนี่ยเขาก็มีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายผลิตภัณฑ์นะอันเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่เอามายกตัวอย่างเฉยๆจะเห็นว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยลดลงไปเลยจากสูตรปกติคาร์โบไฮเดรตประมาณ 57% นะเมื่อกี้อันนี้ถ้าเป็นสูตรเบาหวานเหลือคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ประมาณ 41% ละจะเห็นความแตกต่างตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนสำหรับสูตรเบาหวานทีเนี้ยพอเราลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตลงอย่างสัดส่วนอย่างอื่นก็จะต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมคะอย่างอันเนี้ยเพิ่มขึ้นที่ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือโปรตีนเมื่อกี้โปรตีนถ้าเป็นสูตรทั่วไปเนี่ยประมาณ 16% ใช่ไหมคะอันเนี้ยสูตรเบาหวานโปรตีนประมาณ 19.5 หรือตีง่ายๆประมาณ 20%ก็ถ้าเกิดว่าท่านเป็นระยะต้นๆแล้วเป็นเบาหวานโปรตีนก็จะไม่ต้องกังวลมากกับการทานนมที่เป็นสูตรเบาหวานใช่ไหมคะถึงโปรตีนจะสูงกว่าแต่ถ้าท่านเป็นในระยะท้ายๆต้องมาพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าสัดส่วนการทานมันควรจะเป็นเท่าไหร่เพราะว่าโปรตีน 20% ก็ค่อนไปทางสูงเช่นกันต้องคำนวณสัดส่วนที่จะทานให้ดีเหมือนกันสำหรับคนที่เป็นโรคไตแล้วอยากจะทานนมสูตรเบาหวานนะคะแล้วสูตรเบาหวานเนี่ย
ก็จะมีแร่ธาตุโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสเช่นกันนะแล้วสูตรเบาหวานบางสูตรเนี่ยแร่ธาตุโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสจะค่อนไปทางสูงกว่าสูตรปกติด้วยฉะนั้นอาจจะต้องเป็นกรณีใช้เป็นเคส by เคสแล้วแต่กรณีดูว่าควรจะใช้อันไหนเช่นกันนะคะแล้วแต่ที่ประโยชน์ของเวลาเรากินแล้วเราจะได้ก็คือสูตรเบาหวานเนี่ยเขาจะทำมาให้ GI ต่ำบางคนอาจจะไม่ชินกับคำว่า GI ต่ำคืออะไรก็คือกินแล้วน้ำตาลในเลือดเนี่ยจะขึ้นแบบช้าๆอันนี้คือความต่างที่ต่างจากสูตรทั่วไปเลยคาร์โบไฮเดรตน้อยแล้วก็ GI ต่ำน้ำตาลขึ้นช้าๆอันนี้ก็เขาก็เจาะจงไปที่เบาหวานต่อไปสูตรของคนที่เป็นโรคไตบ้างใช่สุดท้ายสูตรของคนที่เป็นโรคไตเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าโรคไตก่อนฟอกกับหลังฟอกเนี่ยจะกินไม่เหมือนกันเลยแล้วที่ไม่เหมือนกันหลักๆเนี่ยก็คือก่อนฟอกยิ่งเป็นระยะท้ายๆ 3B 4-5 สิ่งที่ต้องคุมหลักๆถ้าเป็นสารอาหารก็คือโปรตีนถูกไหมคะจะต้องคุมกินน้อยลงถ้ายังไม่ฟอกเนาะแต่ถ้าเป็นหลังฟอกเลือดล้างไตแล้วปริมาณสัดส่วนโปรตีนเนี่ยจะต้องทานเพิ่มขึ้นเพราะเราเสียโปรตีนไปในกรรมวิธีในการล้างไตฟอกเลือดด้วยเราจึงต้องกินมากขึ้นในกรณีคนที่ฟอกฉะนั้นตัวที่แตกต่างกันตัวแรกชัดๆเลยก็คือโปรตีนจะเห็นว่าสูตรก่อนล้างไตเนี่ยจะมีโปรตีนแค่ 8%เห็นไหมสูตรที่ล้างไตมีโปรตีนแค่ 8%ถ้าเทียบกับสูตรทั่วไปสูตรเบาหวานตัวนี้ก็น้อยที่สุดอยู่ดีเพราะว่าอันนี้จะคุมโปรตีนหลักๆเลยสำหรับสูตรที่ล้างไตแล้วก็อย่างแต่ถ้าเป็นสูตรที่ล้างไตก็จะได้โปรตีนประมาณ 18% โปรตีนก็จะสูงขึ้นก็จะแตกต่างกันไปในส่วนของคาร์โบไฮเดรตในส่วนของคาร์โบไฮเดรตคนที่ยังไม่ได้ล้างไตอะค่ะก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ปกติแล้วคนที่ล้างไตเนี่ยโทษทีคนที่ยังไม่ล้างไตเนี่ยมักจะทานอาหารได้น้อยแล้วได้รับพลังงานไม่ค่อยเพียงพอฉะนั้นสัดส่วนของไขมันเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นหน่อยเพื่อที่จะให้ได้พลังงานให้เพียงพอแต่ถ้าคนที่ล้างไตแล้วค่ะมีเสียงแบบแบ็คกราวด์อยู่ข้างหลังแต่ถ้าคนที่ล้างไตแล้วพอโปรตีนสูงคาร์โบไฮเดรตก็ต้องลดลงเพราะเราไปเพิ่มสัดส่วนเป็นโปรตีนแทนเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นสูตรล้างไตหรือว่าสูตรยังไม่ได้ล้างไตอะค่ะถ้าเป็นสูตรของโรคไตเนี่ยแร่ธาตุทุกตัวจะค่อนไปทางต่ำหมดเลยก็คือคุมแร่ธาตุให้โซเดียมต่ำโพแทสเซียมต่ำฟอสฟอรัสต่ำจะเป็นอย่างนี้หมดเลยทั้งสูตรที่ก่อนล้างแล้วก็หลังล้างฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคนที่ล้างไตแล้วแต่มีปัญหาแร่ธาตุโพแทสเซียมในเลือดต่ำฟอสฟอรัสในเลือดต่ำท่านไม่จำเป็นต้องกินสูตรที่เป็นสูตรล้างไตโดยเฉพาะก็ได้เพราะถ้าท่านกินสูตรนี้แร่ธาตุท่านก็จะต่ำลงไปอีกเพราะว่าสูตรนี้คุมแร่ธาตุให้ต่ำท่านก็อาจจะไปเลือกสูตรอื่นอย่างเช่นสูตรทั่วไปสูตรคุมน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะไม่ใช่ว่าทุกคนพอล้างไตแล้วจะต้องกินสูตรล้างไตอย่างเดียวต้องดูด้วยว่าตัวเองมีปัญหาแร่ธาตุในเลือดอะไรต่างๆต่ำไหมเพราะว่าบางคนล้างไตแล้วแร่ธาตุก็ต่ำได้ไม่ได้สูงอย่างเดียวก็ประมาณนี้ค่ะคร่าวๆเสียงอันนี้คร่าวๆเหรอคะประกอบ ก็ค่ะอันนั้นคร่าวๆของแพทนะคะ ก็เดี๋ยวหมอขอสรุปอีกทีนึงแล้วกันนะคะจริงๆแพทเล่าทั้งหมด3สูตรนะคะสูตรที่1ก็คือสูตรทั่วไปนะคะสูตรที่2ก็คือสูตรเบาหวานนะคะแล้วก็สูตรที่3ก็คือสูตรผู้ป่วยที่จะแยกว่าเป็นก่อนล้างไตหรือว่าหลังล้างไตนะคะโดยขั้นแรกก่อนนะคะท่านดูก่อนเลยค่ะถ้าเกิดเหมาะสมและดีที่สุดก็คือถามคุณหมอที่ดูแลหรือไม่ก็ถามนักกำหนดอาหารที่ดูแลนะคะอันนี้ก็คือน่าจะดีที่สุดนะคะอย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าท่านมีความรู้ในการดูแลตัวเองค่ะที่จะเวลาคุณหมอหรือนักกำหนดอาหารจะเลือกเนี่ยเราจะใช้
เกณฑ์อะไรในการดูนะคะเราก็จะดูจากว่าท่านเป็นไตระยะไหนแล้วก็ผลเลือดโดยเฉพาะผลเกลือแร่เป็นอย่างไรค่ะหลักๆเลยนะคะดูก่อนค่ะว่าท่านเป็นไตระยะต้นหรือเป็นไตระยะท้ายนะคะในความว่าเป็นไตระยะต้นค่ะเรามักจะหมายถึงไตระยะ1นะคะ2แล้วก็ 3A ค่ะถ้าท่านเป็นไตระยะต้นนะคะดูก่อนเลยค่ะว่าท่านเป็นเบาหวานหรือเปล่านะคะถ้าไม่เป็นเบาหวานก็ใช้สูตรนี้นะคะสูตรทั่วไปถ้าเป็นเบาหวานนะคะเป็นระยะต้นแล้วเป็นเบาหวานใช้สูตรนี้นะคะสูตรที่2ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้เป็นระยะต้นนะคะเป็นระยะท้ายนะคะระยะ 3B 4 5ค่ะคำแนะนำโดยทั่วไปใช้คำว่าโดยทั่วไปนะคะเราใช้สูตรก่อนล้างไตนะคะแต่ถ้าเกิดล้างไตแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นล้างไตทางช่องท้องหรือว่าฟอกเลือดไตนะคะมักจะแนะนำให้ใช้สูตรสำหรับการล้างไตแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางทั่วไปของการที่จะเลือกนะคะว่าจะเลือกแบบไหนกันแน่อย่างไรก็ตามอันนี้สุดท้ายก็จะต้องมาดูอีกทีนึงนะคะจริงๆถามว่าสมมุติถ้าเกิดทานผิดสูตรแล้วเป็นไรไหมไม่เป็นถ้าทานเป็นนะคะเช่นสมมุติว่าทานไม่ได้เยอะเกินไปอย่างเงี้ยสมมติว่าทานจะลึกไปไหมเนี่ย ถ้าทานแล้วสุดท้ายคือทั้งนมการแพทย์ทั้งหมดเนี่ยค่ะเขาก็จะมีสารอาหารของเขาจริงๆก็คืออาหารเหมือนกันก็จะคล้ายๆกับว่าเราไปทานผิดสูตรแล้วถ้าเกิดโดยรวมแล้วสารอาหารไม่ได้เกินความต้องการต่อร่างกายที่จริงไม่เป็นไรแต่ถ้าโดยแนวโน้มที่จะพอบอกว่าควรจะเป็นกระป๋องไหนที่เลือกใช้เราก็มักจะเลือกประมาณนี้กันนะคะแพทมีอะไรเสริมไหมคะแพทเพราะว่าเราจะเจอคนไข้ถามบ่อยๆอะค่ะว่านมทางการแพทย์เนี่ยคนไข้ที่เป็นโรคไตทานได้ไหมคำตอบก็คือทานได้เพราะว่าเป็นอาหารอีกรูปแบบหนึ่งก็คือชงแล้วก็ทานได้เลยแต่ว่าพอมันเป็นอาหารมันก็มีสารอาหารคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันแร่ธาตุวิตามินถ้าเกิดว่าทานมากเกินกว่าความต้องการคือเราทานอาหารได้อยู่แล้วเราทานข้าวได้ปกติกินแบบอิ่มได้ทุกมื้อเลยถ้าเสริมนมกลุ่มพวกนี้เข้ามาอีกก็อาจจะได้มีโอกาสที่จะได้สารอาหารต่างๆเกินกว่าความต้องการกลายเป็นของเสียได้ถ้าสมมติว่าเรามีโรคไตโดยเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นกรณีที่ทานข้าวไม่ได้หรือทานได้น้อยต้องการจะเสริมนมทางการแพทย์เหล่านี้เข้ามาก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่สามารถพิจารณาทานได้แต่ว่าอย่างที่คุณหมอบอกอะค่ะว่าปริมาณการทานคือมันก็จะต้องเป็นเรื่องของบุคคลจริงๆว่าเท่าไหนท่านทานแล้วจะเหมาะสมจะไม่มากไปหรือน้อยไปสำหรับท่านเนี้ยค่ะโอเคก็ตามนั้นเลยนะคะเดี๋ยวหมอเริ่มจากคำถามนี้ก่อนเลยนะคะอันนี้หมอก่อนที่เราจะเริ่มไลฟ์ค่ะหมอก็จะไปปักป้ายไว้นะคะที่ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะคะอันนี้มีคำถามจากในทาง YouTube นะคะตรงใต้ป้ายชุมชนนะคะเขียนว่าคนไข้ฟอกเลือดค่ะสามารถทานนมกล่องทั่วไปตามร้านค้าได้หรือไม่คะคือสามารถทานได้แต่ว่าอาจจะคือสามารถทานได้แต่อาจจะมีข้อที่จะเรียกว่าบกพร่องก็ไม่เชิงคือนมที่ตามท้องตลาดทั่วไปอะค่ะสารอาหารอาจจะไม่ได้ครบถ้วนมากนะแล้วคนไข้ที่ล้างไตจะต้องการโปรตีนสูงบางกรณีต้องควบคุมน้ำถ้าเราไปอัดนมข้างนอกเยอะๆน้ำก็เกินแถมสารอาหารก็อาจจะได้ไม่ครบถ้วนค่ะนั่นก็เป็นเหตุผลที่แพทบอกนะคะก็ทานได้แต่ว่านะคะแต่ว่าใช่เพราะว่าพอเป็นนมอะไรอย่างเงี้ยนะค่อนข้างที่จะสำคัญเพราะก็จะนับเป็นน้ำที่คนไข้ล้างไตอาจจะต้องควบคุมด้วยค่ะแล้วถ้าคนไข้ที่ล้างไตแล้วแต่ว่าแร่ธาตุต่างๆยังสูงอยู่ยังคุมไม่ได้โพแทสเซียมสูงฟอสฟอรัสสูงการทานนมกล่องที่อยู่ตามท้องตลาดข้างนอกก็อาจจะทำให้แร่ธาตุท่านคุมไม่ได้เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกันได้อันนี้ท่านนี้นะคะถามว่าแบบนี้หาได้ที่ไหนคะก็จริงๆตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านขายยาทั่วไปหรือว่าที่โรงพยาบาลห้องยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถสอบถามคุณหมอหรือนักโภชนาการที่โรงพยาบาลได้เลยใ
ช่ ก็ทานเป็นอาหารนะคะ ไม่ใช่ ทา ว่าน เป็นอา พอ หาร แล้ว ไม่ แบ ได้ บสม ทาม น มุติว่า เป็น ทาน ยา อา วิ หเศ าร ษ โดย ใช่ ทานอาหารแล้วได้สัดส่วนของอาหารเรียบร้อย แล้วทาน เข้าไปอีกจะเกินนะคะ คือทานเป็นอาหารนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวมาตอบคำถามใน LINE Official กันนะคะ เริ่มจากคำถามยาวก่อนแล้วกันเนาะ ยัง ชึบ คุณแพทเห็นไหมคะ? คุณแป๋ว โอ้ ยาวเลย ยาวจริง บอกว่า เมื่อก่อนน้ำหนักตัวนะคะของคุณแป๋ว 52 กิโลนะคะ ส่วนสูง 157 แต่ว่า โอ้ ตอนนี้หนักเหลืออยู่ 39.7 โอ้ หายไปตั้ง 10 กว่าโลนะคะ ถามว่าทำยังไงถึงจะทำให้น้ำหนักตัวขึ้นนะคะ แล้วก็ค่าไตค่ะ ขึ้น ๆ ลง ๆ ไม่คงที่ ไม่อยากฟอกไตนะคะ ต้องทำยังไง? ตอนนี้มีปัญหาก็คือเป็นโรคไตนะคะ แล้วก็มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะ มีเลือดจางค่ะ แต่ว่าไม่มีอาการบวมนะคะ แล้วก็ ดีมาก ๆ นะคะ ส่งผลเลือดมาให้หมอดู นี่ตีตารางมาให้เรียบร้อยนะคะ ก็ ผลเลือด โอ้โฮ แต่เป็น ไตระยะ เยอะพอสมควรแล้ว เห็นผลเลือดตั้งแต่เดือน ถ้าใบแรกที่เขียนมาให้เลย ก็คือเดือน 10 ปีที่แล้วนะคะ Creatinine 6.3 แล้วก็ GFR 7 นะคะ ก็ประมาณ Creatinine 6 5 4 4 5 5 5 แถว ๆ แล้วก็เพิ่งจะขึ้นเป็น 6 แล้วก็ให้ผลค่าเกลือแร่มานะคะ ปัจจุบันก็คือเกลือแร่โซเดียมอยู่ในเกณฑ์ปกติ แล้วก็ค่าเลือดเป็นกรดก็อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะคะ โพแทสเซียมได้ 4.8 นะคะแพท ยูริก แต่ยูริกสูงนะคะแพท ยูริกตั้ง 12.6 เลย ค่ะ อันนี้เราก็ได้ข้อมูลแล้ว ทีนี้ก็คำถามของท่านนี้นะคะ บอกว่าจะทานแต่เนื้อปลากับผัก ทำอย่างไรนะคะถึงจะให้น้ำหนักขึ้น แล้วก็ทำยังไงที่จะทำให้ ยูริกลดลงนะคะ แล้วก็อยากให้ค่า Creatinine ลงด้วยนะคะ ใจหมอตอบก่อนแล้วกันนะคะ ในมุมของค่าผลเลือดนะคะ ท่านนี้จริง ๆ ให้ดีมาก ๆ นะคะ ที่รีวิวมาให้หมอแล้วตีตารางมาให้เรียบร้อย ง่ายในการที่หมอดูมาก ๆ นะคะ ก็หมอจะตอบในมุมของค่าไตเนี่ยค่ะ ค่าไตหมอว่าค่อนข้างจะนิ่ง ไม่ค่อยน่าจะ ยังไม่ค่อยไปไหนเลยอะ ขึ้น ๆ ลง ๆ ขึ้น ๆ จะถามว่าทำยังไงที่จะให้นิ่ง ถ้าความหมายว่าจะให้นิ่งโดยความหมายว่าตัวเลือดไตค่อนข้างคงที่ หมอว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างคงที่พอสมควรนะคะ ไม่ได้ดูแบบตัวเลขไม่ได้กระโดดนะคะ เช่น ตัวเลขไหนที่หมอจะรู้สึกว่าดูมีความซีเรียส ก็อาจจะเป็นว่าสมมุติให้ Creatinine หมอมาแบบ 5 นะ แล้วก็ปรากฏว่า 6 แล้วไป 7 แล้วไป 8 แต่ของท่านนี้ให้มานานหลายตัวเลขมาก ๆ แล้วก็มีขึ้น ๆ ลง ๆ ขึ้น ๆ สุดท้ายอาจจะจบด้วยค่า Creatinine ขึ้น แต่หมอคิดว่าขึ้นนิดหน่อยนะคะ มีค่าผลเลือดของ ค่าความเข้มข้นเลือดอะค่ะที่ 21 ซึ่งอันนี้หมอคิดว่าน่าจะ ในมุมของอาหารหมอคิดว่าอาจจะไม่ได้ช่วยได้มาก อาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอเรื่องยา อันนี้ก็จะเป็นในกรณีผู้ป่วยไตในระยะท้าย อาจจะต้องมีการรับยาบำรุงเลือดเพิ่ม หรือว่าฉีดยาฮอร์โมนกระตุ้นเลือดเพิ่มนะคะ ส่วน ถ้าจะพยายามจะลดน้ำหนัก แล้วหวังว่าการลดน้ำหนักนั่นเองจะทำให้ Creatinine ลดลง หมอคิดว่าอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไรนะคะ เนื่องจากว่าน้ำหนักที่ท่านลดลงเป็น 10 โลเนี่ย อาจจะทำให้ Creatinine หายไป ซึ่ง Creatinine หายไปคือกล้ามเนื้อหายไปและอาจจะอันตรายได้นะคะ น้ำหนักที่ดูแล้วลดลงเป็น 10 โล โดยที่ไม่แน่ใจว่าตั้งใจลดหรือเปล่า แต่คาดว่าน่าจะไม่ตั้งใจนะคะ เพราะนี้คำถามของท่านนี้ก็คือว่าทำยังไงจะให้น้ำหนักเพิ่มนะคะ เพราะนั้นน่าจะถามแพทในมุมว่าทำยังไงแคลอรีจะพอ ทำยังไงโพแทสเซียมจะไม่เกิน ทำยังไง BUN จะไม่ขึ้น ทำอย่างไรกรดยูริกจะดีขึ้นนะคะ ก็หลายคำถามเลยค่ะ งั้นก็เชิญแพทตอบต่อเลยนะคะ คืออย่างแรกก่อนนะคะที่เห็นที่ส่งมาคือบอกว่าส่วนมากแล้วจะกินแต่ปลากับผัก ทีเนี้ยปลากับผักอะค่ะ สารอาหารที่เราจะได้หลักๆก็คือผักเนี่ยก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตเพียงเล็กๆน้อยๆ
แต่ว่าในผักเนี่ยจะมีแร่ธาตุโดยเฉพาะแร่ธาตุโพแทสเซียมนี่แหละที่เรากังวลถ้าเราเลือกผักที่โพแทสเซียมสูงก็จะมีปัญหากับโพแทสเซียมฉะนั้นผักก่อนอย่างแรกในการดูแลโพแทสเซียมก็คือท่านอาจจะต้องเลือกแล้วก็เจาะจงไปที่ผักที่โพแทสเซียมต่ำอย่างเช่นกะหล่ำปีผักกาดขาวบัวฟักแฟงแตงกวาสีขาวๆจืดๆยกเว้นพืชตระกูลหัวใต้ดินนะคะทีนี้การกินแต่ผักกับปลาเนี่ยพลังงานเนี่ยมันจะได้ไม่ถึงหรอกเพราะว่ามีแค่ผักกับปลาส่วนใหญ่คนไข้ก็จะกลัวด้วยก็ไม่นึ่งก็ต้มอย่างเงี้ยค่ะก็จะขาดพลังงานไปอีกแล้วการที่ทานปลาเยอะๆเนี่ยปลาเป็นเนื้อสัตว์นับเป็นเนื้อสัตว์อย่างหนึ่งเนาะก็คือให้โปรตีนก็มีโอกาสที่โปรตีนจะเกินแล้วก็ทำให้ค่าไตลดลงได้เช่นกันนะคะทีเนี้ยอย่างแรกเลยคือจะต้องปรับลักษณะการทานก็คือทานอาหารให้หลากหลายขึ้นปริมาณเหมาะสมแล้วก็เพียงพอถ้าดูจากน้ำหนักส่วนสูงนะคะปริมาณข้าวต่อมื้อเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ3 ทัพพีต่อ1มื้อเลยไม่รู้ทานถึงหรือเปล่าแล้วถ้าเป็นปลาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ2 ช้อนโต๊ะต่อ1มื้อส่วนผักเนี่ยถ้าไม่ได้กินแบบเยอะมากๆแบบเป็นกะละมังเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อยากจะจำกัดมากเพียงแต่ว่าโอเคเลือกผักที่โพแทสเซียมต่ำๆหน่อยแล้วก็ส่วนวิธีการปรุงอาหารนะคะคือโรคไตเนี่ยไม่ได้จำกัดว่าท่านจะต้องต้มหรือว่าแค่นึ่งเท่านั้นท่านสามารถทานอาหารที่เป็นผัดทอดได้เพียงแต่ว่าท่านเลือกน้ำมันที่คุณภาพดีหน่อยไม่ใช่น้ำมันที่เป็นไขมันอิ่มตัวก็คือหลีกเลี่ยงกลุ่มกะทิน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวน้ำมันจากสัตว์ถูกไหมคะแล้วเลือกใช้น้ำมันพืชแทนจะเป็นลำข้าวหรืออะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะในการผัดในการทอดแล้วก็ในการคุมยูริกอะค่ะสาเหตุที่ยูริกจะขึ้นเนี่ยหลักๆเนี่ยจะมาจาก 2-3 สาเหตุถ้ามาจากอาหาร1ก็คือถ้าทานกลุ่มโปรตีนหรือว่าเนื้อสัตว์ใหญ่มากเกินไปของแพทมีเอฟเฟกต์ละทานโปรตีนหรือว่าเนื้อสัตว์ใหญ่มากเกินไปอันนี้ยูริกก็จะขึ้นหรือว่าทานผักบางประเภทที่มียูริกหรือว่าพิวรีนสูงๆโดยเฉพาะที่เป็นยอดเป็นปลายผักอย่างเงี้ยค่ะ3ก็คือกลุ่มน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลน้ำหวานน้ำเชื่อมน้ำตาลทรายพวกนี้อันนี้มีผลทำให้ยูริกขึ้นก็ลองไปดูว่าปัญหายูริกของเราเนี่ยมันมาจากไหนเนื้อสัตว์ใหญ่ที่ว่าไปเนี่ยรวมถึงตรงที่เป็นส่วนของข้อกระดูกอะไรต่างๆของสัตว์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็ลองไปดูว่าของเราเนี่ยปัญหามันมาจากไหนกันแน่หลักๆโอเคค่ะก็ไปท่านต่อไปนะคะบ้านแพทฝนตกมีไก่ขันมีฝนตกเห็นไหมธรรมชาติต่อไปคุณโอเลป่ะคะแพทเห็นไหมคะอันนี้ยาวเหมือนกันสวัสดีครับอายุ36 ปีนะคะถามเรื่องค่าไตตรวจสุขภาพปี62ค่าไตยังค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะเนาะเคตานิน 1.02 เองแล้วก็น้ำตาลสะสมก็ดีถามว่าเป็นไตระยะ2แล้วใช่ไหมนะคะก็ตอบให้อีกทีหนึ่งนะคะจะเป็นหรือเปล่าไปดู EP 3นะคะท่านไปดู EP 3ก่อนแล้วก็สงสัยตรงไหนถามหมออีกทีนะคะจะมีรายละเอียดเบื้องต้นก็คือควรจะไปดูปัสสาวะกับดูอัลตราซาวด์ประกอบนะคะเราไปเคสต่อไปคุณอ่านว่าคุณทูเมลไม่แน่ใจ TUMAILLF นะคะหมออ่านยาวให้เลยก็ท่านนี้ถามว่าให้ผลเลือดมานะคะแล้วก็ถามว่าจะทานอะไรได้บ้างนะคะทานไข่ขาวได้ไหมทานผักได้ไหมหรือว่าตอนนี้ทานผักอย่างเดียวเลยนะคะผลเลือดนั้นก็คือ
น้ำตาล77โอ้ไขมันดีมากเลยนะคะคอเลสเตอรอล145ไตรกลีเซอไรด์91 HDL คือไขมันดีนะคะได้54 LDL ได้73แต่ท่านนี้ BUN 81เคตินีน5.9 นะคะ GFR 6.8โอ้ GFR 6.8เลยแล้วก็โซเดียม139โพแทสเซียม4.8คลอไรด์102ไบคาร์บอเนต21ก็คือค่าได้เป็นกรดได้21ความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะมีโลหิตจางนะคะค่าความเป็นเลือด26ก็หมอสมมุตินะคะว่าท่านนี้น่าจะปรึกษาหมอในกรณีที่เป็นหมอสมมุติว่าเป็นไตระยะ5นะคะใช้คำว่าสมมุติเนื่องจากว่าให้ผลเลือดมาหมอให้ผลเลือดหมอมาค่าเดียวนะคะเราไม่รู้ว่าผลเลือดก่อนนั้นเป็นอย่างไรนะคะก็ถามแพทย์ในมุมว่าถ้าเกิดเป็นไตเรื้อรังระยะ5แบบนี้นะคะ GFR เหลือน้อยกว่า10แบบนี้เลยนะคะโพแทสเซียม4.8ค่ะทานอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็ตอนนี้ทานผักอย่างเดียวเลยค่ะมีคำแนะนำอย่างไรบ้างคะแพทย์หายตัวไปนะคะมาแล้วมาไหมคะหมอแพทย์เดิมออกไปก่อนนะคะแพทย์ใหม่มาแล้วโอเคค่ะแพทย์GFR เหลือน้อยกว่า10ค่ะโพแทสเซียม4.8ค่ะทานอาหารอะไรได้บ้างคะบอกโอ้ตอนนี้ทานแต่ผักอย่างเดียวเลยคือจริงๆเนี่ยอยากจะตอบเหมือนคนที่ผ่านมาที่น้ำหนักลดลงไปเรื่อยๆเลยนะคะคือยังทานอาหารได้ทุกอย่างและจำเป็นต้องทานอาหารทุกหมวดหมู่ให้ครบถ้วนด้วยไม่ว่าค่าไตจะตกลงไปเท่าไหนแล้วยังไม่ตัดสินใจล้างหรือฟอกถ้าท่านจะทานแค่ผักอย่างเดียวหรือจะเน้นปลาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอันไหนดีเลยสักอย่างนะคะจะทำให้ร่างกายขาดสารอาหารแล้วก็อาจจะทำให้ทรุดเร็วขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะคะควรจะทานอาหารให้ครบทุกหมวดหมู่คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันข้าวผักเนื้อสัตว์น้ำมันทานได้ทุกอย่างเพียงแต่ว่าสัดส่วนเนี่ยก็อาจจะต้องดูเป็นรายบุคคลมากๆเลยอะค่ะในระยะท้ายๆแบบนี้อาจจะต้องเลือกที่จะตัดรอนปริมาณของโปรตีนหรือว่าเนื้อสัตว์ลงอาจจะเหลืออยู่ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะต่อ1มื้ออาหารแล้วส่วนข้าวเนี่ยค่ะก็อาจจะเน้นการทานข้าวที่เป็นแป้งปลอดโปรตีนอย่างเช่นวุ้นเส้นเซี่ยงไฮ้อะไรเงี้ยเพื่อให้ได้พลังงานให้เพียงพอแต่ว่าโปรตีนเราไม่เกินแล้วพลังงานอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันหรือว่าไขมันจะเป็นตัวช่วยให้ร่างกายเราได้สารอาหารหรือว่าพลังงานที่เพียงพอสามารถทานแบบผัดทอดได้เลยหรือบางคนนะในน้ำซุปหรือน้ำแกงอย่างเงี้ยค่ะก็เอาน้ำมันเติมลงไปน้ำซุปด้วยได้เช่นกันแล้วก็ซดแบบนั้นเลยคือมันไม่มีทางเลือกเพราะว่าเราจะขาดสารอาหารถ้าเราไม่ทำแบบนั้นบางคนอาจจะต้องเอาน้ำมันมาคลุกกับข้าวใส่น้ำมันมาแบบ1ช้อนโต๊ะอย่างเงี้ยก็คลุกกับข้าวอาจจะมันๆหน่อยแต่ว่าเป็นวิธีการเติมพลังงานให้ร่างกายได้อีกรูปแบบนึงแต่ว่าน้ำมันต้องเลือกน้ำมันให้มีคุณภาพเน้นน้ำมันจากพืชที่ไม่ใช่ตระกูลปาล์มกะทิมะพร้าวนะคะอาจจะออกแนวผัดวุ้นเส้นนะคะผัดวุ้นเส้นใส่กระเทียมได้ค่ะใช่ใส่กระเทียมได้ใส่พริกได้ใส่พอให้มีกลิ่นหอมหรือว่าผักใบอะไรที่เป็นสมุนไพรก็ตามถ้าทิ้งลงไปหน่อยใบ2ใบให้พอมีกลิ่นหอมให้ร่างกายรู้สึกดีมีความอยากอาหารได้ไม่เป็นไรใจหมอว่าแบบพวกซอสพวกอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปแบบเขียมมากแล้วคนไข้เราทานไม่ได้นะแอบเกินหน่อยก็ได้แต่อย่าบอกใครว่าหมอบอกนะ เพราะว่าต้องให้แคลอรี่ได้ก่อนอ่ะถ้าแคลอรี่ไม่ได้นะเราจะมาแบบไอ้นู่นห้ามเติมไม่นี่ห้ามเติมอย่างเงี้ยคนไข้เราก็น้ำหนักลดหมดอ่ะกล้ามเนื้อฝ่อแล้วเดี๋ยวล้มหมอว่านะเอาให้ได้ให้ทานให้ได้ให้พลังงานให้ได้จนแบบมีแรงก่อนอันนั้นต้องเป็นอันดับแรกแล้วก็เดี๋ยวพอทานเกินแล้วค่อยมาติวเข้มใหม่จ้ะไหนๆมาไตระยะท้ายแล้ววันนี้มีถามระยะท้ายเหมือนกัน
กันนะคะ อันนี้อีกท่านหนึ่งนะคะแพทท่านต่อไปหมอคุณไอดีปุ๋มไอดีเนี่ยค่ะก็ท่านนี้บอกว่าสวัสดีค่ะคุณหมอนะคะ ขอแนะนำหน่อยค่ะหมอจะบอกเดี๋ยวนี้มีคุณหมอดวงกมลมาช่วยหมอตอบด้วยนะคะ บางทีแบบว่าพิมพ์ไปเนี่ยอันนี้ให้เครดิตพี่นกนะคะบางทีหมอไม่ได้พิมพ์พี่นกมาพิมพ์ให้นะคะหลายเคสเหมือนกันขอบคุณพี่นกดวงกมลนะคะคุณหมอไตอีกหนึ่งท่านนะคะ หมอก็ไปเชิญมาร่วมรายการนะคะของท่านนี้นะคะ จะบอกว่าที่พิมพ์เนี่ยไม่ใช่หมอนะคะ เป็นคุณหมอนกตอบให้ก็เดี๋ยวขออนุญาตพอเมื่อกี้คุยกันเรื่องไตระยะท้ายก็เลยเดี๋ยวคุยในมุมของนักกำหนดอาหารเพิ่มให้นะคะท่านนี้บอกว่าสวัสดีค่ะคุณหมอขอคำแนะนำนะคะคุณแม่เป็นไตระยะ5นะคะยังไม่ได้ฟอกนะคะมีอาการเบื่ออาหารแล้วทานไม่ได้เลยนะคะเหม็นไปหมดเลยแล้วก็มีอาการคลื่นไส้ไม่อาเจียนน้ำหนักลดอีกแล้วนะคะจาก48เหลืออยู่44ค่ะมีคำแนะนำอะไรที่จะทำให้ทานอาหารได้ไหมนะคะเดี๋ยวคุณหมอนัดเจาะเลือดทีเดือนมีนานะคะโอเคค่ะแล้วก็แจ้งว่าคุณแม่น่าจะเป็นไตเฉียบพลันแต่ไม่ได้รับการรักษาที่ทันท่วงทีมารู้อีกทีเป็นระยะ5หมอจะบอกก่อนที่แพทย์จะบอกแล้วกันนะคะว่าเวลานักกำหนดอาหารเขาจะกำหนดอาหารอย่างเงี้ยค่ะการที่มีผลเลือดคืออันนี้เป็นการเล่าซึ่งหมอก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับในเคสส่วนรวมด้วยนะคะเวลาคุยเพราะว่าบางท่านไม่ได้มีโอกาสมาคุยด้วยกันเป็นการส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราจะเล่าก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นไตเฉียบพลันแล้วเป็นไตเป็นระยะไตแบบหนึ่งการกำหนดอาหารเนี่ยก็จะกำหนดอาหารแบบหนึ่งนะคะหลังจากนั้นสมมุติว่าค่าเปอร์เซ็นต์ไตดีขึ้นมานะคะบางทีเกลือแร่จะเปลี่ยนแปลงนะคะดังนั้นการแนะนำอาหารเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะดังนั้นหมอจะสมมุติให้แพทย์เหมือนเดิมนะคะเวลาคุยเราต้องคุยว่าในรายละเอียดนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่า GFR เท่านี้แล้วอาหารจะเหมือนกันหมดนะคะจะต้องดูในรายละเอียดนะคะเพราะฉะนั้นท่านนี้แจ้งหมอมาว่าเป็นไตระยะ5โดยที่ไม่มีผลเลือดนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอจะให้แพทย์จะเล่าให้ฟังก็สมมุติกันว่าเป็นไตเรื้อรังนะคะที่คุณหมออาจจะคุยเรื่องจะต้องฟอกหรือเปล่าแต่ว่ายังไม่ต้องการฟอกนะคะก็แพทย์คุยมาในหลายเคสวันนี้แล้วนะคะก็เลยถามว่าแพทย์มีอะไรเพิ่มอีกไหมคะท่านนี้อาจจะมีแบบมีคลื่นไส้ด้วยนะคะแต่ไม่มีอาเจียนน้ำหนักลดเหมือนกันเลยค่ะค่ะถ้าในมุมมองอาหารนะคะอาการแบบคลื่นไส้หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของทางเดินอาหารเนี่ยบางทีในระยะท้ายๆอะค่ะการที่แร่ธาตุบางตัวเนี่ยมันไม่สมดุลแบบมีต่ำมีสูงอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่คนไข้มีอาการคลื่นไส้อะไรอย่างงี้ด้วยเราก็เจอบ่อยเหมือนกันในระยะท้ายๆทีนี้ถ้าในมุมมองอาหารนะคะตัวที่จะช่วยให้เราเหมือนกระตุ้นต่อมความอยากอาหารขึ้นมาได้ค่ะคนไทยเราก็จะมีความแบบเคยชินกับกลิ่นของสมุนไพรต่างๆค่ะตะไคร้ใบมะกรูดใช่ไหมคะอันนี้ถ้าสมมติว่าใส่เข้าไปเพื่อให้ได้กลิ่นไม่ได้แบบไปสกัดคั้นน้ำเอามากินเงี้ยถ้าในมุมมองของโพแทสเซียมนักกำหนดอาหารไม่กังวลนะคะถ้าใส่ให้มันมีกลิ่นเพื่อที่จะกระตุ้นความอยากอาหารโดยเฉพาะผู้สูงอายุอันนี้เราให้ใส่ได้พริกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าอาหารเนี่ยมันมีความออกเหมือนเปรี้ยวนิดนึงมันจะเป็นการกระตุ้นกลิ่นความอยากต่อมความอยากอาหารขึ้นมาได้ก็อาจจะลองปรับรสชาติของอาหารหรือว่าวิธีการปรุงอาหารในรูปแบบนี้ไปอีกรูปแบบหนึ่งเผื่อความอยากอาหารมันจะดีขึ้นนะคะแล้วถ้าถามว่าน้ำหนักลดลงแบบนี้จะต้องทานยังไงก็คงเหมือนเคสเมื่อกี้ที่เราพูดกันไปอะค่ะก็คือจะจำเป็นจะต้องทานอาหารให้หลากหลายเหมือนเดิมไม่ใช่จะพอระยะ5ก็จะกินแต่ปลานึ่งต้องนั่งกินแต่ไข่ขาวอันนี้คือไม่ถูกต้องยังสามารถกินอย่างอื่นได้คือกินข้าวหรือว่าทานเนื้อสัตว์อย่างอื่นได้สามารถทานอาหารผัดทอดได้ทุกอย่างจะต้องเพียงพอแล้วก็เนื้อสัตว์ในหมวดโปรตีนนอกจากปลากับไข่ขาวมีอะไรทานได้บ้างอีกนะคะเนื้อสัตว์นอกจาก
ปลากับไข่ขาวคือจริงๆถ้าเป็นไก่หรือว่าหมูถ้าเขาไม่ติดหนังติดมันอะไรเงี้ยเราก็ไม่ซีเรียสนะคะสามารถทานได้ไก่หรือว่าหมู1ช้อนโต๊ะเงี้ยค่ะเท่ากับไข่ขาว1ฟองเทียบกันแบบนี้ได้เลยปริมาณโปรตีนที่ได้ก็คือได้เท่าๆกันแต่ว่าตัวที่เราห่วงแล้วก็กังวลไม่อยากให้ทานเนี่ยก็คือกลุ่มที่เป็นเนื้อสัตว์ที่เป็นแบบติดหนังติดมันหรือว่าเป็นเครื่องในของสัตว์ในส่วนนั้นจะมีไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลสูงอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า อาหารทะเลทานได้ไหมคะแพทอาหารทะเลใช่กำลังจะพูดถึงหรือว่าอาหารทะเลคืออาหารทะเลเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาไขมันน้อยมากเลยนะคะแทบจะไม่มีไขมันแต่ว่าคอเลสเตอรอลสูงโดยเฉพาะตรงที่เป็นแบบหัวมันกุ้งมันปูปลาหมึกอะไรกลุ่มต่างๆเหล่านี้ค่ะถ้าท่านมีปัญหาคอเลสเตอรอลในเลือดสูงปัญหาไขมันในเลือดสูงก็จะไม่แนะนำให้ทานกลุ่มอาหารทะเลเป็นแหล่งของโปรตีนบ่อยๆสักเท่าไหร่แต่ถ้าแบบนานๆทีอยากจะเพิ่มความแบบหลากหลายแบบเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งหรือ2ครั้งจะเป็นทะเลบ้างก็ไม่ซีเรียสค่ะก็ตอบว่าทานได้ลูกชิ้นทานได้ไหมคะแพทลูกชิ้นถ้าเป็นลูกชิ้นหรือว่ากลุ่มไส้กรอกใช่พูดรวมๆว่ากลุ่มแบบแปรรูปมาอย่างเงี้ยค่ะแบบหมูยอลูกชิ้นไส้กรอกฮอทดอกกุนเชียงกลุ่มพวกนั้นเนี่ยจริงกลุ่มนั้นเป็นกลุ่มที่แนะนำให้เลี่ยงเลยที่เลี่ยงเนี่ย1ก็คืออาหารแปรรูปมามีความเค็ม2ก็คือมีการเติมสารที่เป็นฟอสฟอรัสที่เป็นสารสังเคราะห์เข้าไปซึ่งโรคไตเรามีปัญหากับแร่ธาตุฟอสฟอรัสอยู่แล้วแล้วก็อยากจะให้คนที่เป็นโรคไตเราเลี่ยงกลุ่มพวกนั้นไขมันสูงด้วยค่ะไส้กรอกฮอทดอกกุนเชียงเนื้อล่ะคะเนื้อวัวอย่างนี้ทานได้ไหมคะเนื้อวัวจริงๆทานได้นะคะแต่ว่ากลุ่มที่เป็นเนื้อสัตว์ใหญ่ถ้าเทียบถ้ามีปัญหากับยูริกหรือว่าเกาต์ถ้ากลุ่มที่เป็นเนื้อสัตว์ใหญ่และถ้าที่เป็นพิวรีนที่จะมีผลกับยูริกหรือว่าเกาต์ก็อาจจะสูงกว่าหมูหรือว่าปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่านานๆทีก็ได้เช่นกันแต่ว่าพอเป็นเนื้อสัตว์แบบวัวหรือว่าควายอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของเขาก็จะมีในส่วนของติดมันของเขาเช่นกันพอเป็นเนื้อสัตว์ใหญ่เนาะก็จะมีไขมันอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันอย่างอื่นล่ะคะกบเขียดแย้กระปอมอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะถ้ากบเขียดแย้กระปอมส่วนใหญ่กรรมวิธีในการทำเนี่ยเรามักจะปรุงต้มทั้งกระดูกหรือว่าเอาไปทำทั้งกระดูกนะคะสิ่งที่เรากังวลก็คือเรากลัวแร่ธาตุฟอสฟอรัสที่จะได้มาจากการกินสัตว์ที่ปลาเล็กปลาน้อยหรือกินได้ทั้งกระดูกกบแย้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เรากลัวเพราะว่าแร่ธาตุฟอสฟอรัสจะสูงมากเป็นแหล่งหลักๆของฟอสฟอรัสเลยเช่นกันอันเนี้ยถ้ามีปัญหากับฟอสฟอรัสอาจจะต้องระวังแต่ถ้าเป็นระยะต้นที่ไตระยะต้นที่ฟอสฟอรัสมักจะปกติกลุ่มนี้ก็ไม่ได้จะห้ามใช่ไม่ได้กังวลคือก็เหมือนเดิมนะคะไตระยะท้ายแล้วจะทานถ้าทานไม่เยอะก็ทานได้โอเคเห็นไหมคะก็ไม่ได้ทานได้แต่ท่านเมื่อกี้ทานแต่ผักอย่างเดียวนะคะเห็นไหมคะทานได้อีกเยอะเลยนะคะดูวิดีโอแล้วเดี๋ยวมีอะไรให้ทานอีกเยอะเลยเดี๋ยวข้ามไปอีกท่านหนึ่งนะคะ This is a book ท่านนี้ก็คือนี้คือหนังสือนะคะท่านนี้ก็ถามว่าผมพยายามทานน้ำจืดวันละลิตรครึ่งเกือบทุกๆวันจากเดิม 42% มาเป็น 54% แล้วก็ปัจจุบัน 59% ถามหมอว่าหมอมีอะไรจะแนะนำเพิ่มหรือเปล่านะคะแต่ดูค่าทานน้ำมันปลาทานน้ำมันปลาวันละ 1,000 มิลลิกรัมเพราะว่าไตรกลีเซอไรด์สูงจะมีผลต่อค่า GFR ไหมคิดนี้เท่าไหร่ไม่รู้แพท1.2 เองนะคะคิดนี้ 1.2 GFR 59อายุเท่าไหร่นะคะไม่เห็นคิดนี้ 1.2 อายุ 60
อืมใจหมอจะตอบอย่างนี้เลยนะคะ อันที่หนึ่งก็คือถามว่าจริงๆหมอจะขออนุญาตตอบในมุมน้ำอย่างเงี้ยค่ะว่าจริงๆไตระยะเนี้ยถ้าไตระยะใดก็ตามคือจนถึงระยะ5ด้วยซ้ำถ้าเกิดไม่ได้มีปัญหาอะไรกับน้ำอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีข้อมูลว่าท่านจะน้ำน้อยน้ำเยอะน้ำ1 ลิตรแล้วยังไง2 ลิตรแล้วยังไงแล้วแบบ2 ลิตรครึ่งแล้วยังไงแล้ว1 ลิตรครึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยความสำคัญของการดื่มน้ำกับไตโดยที่คนไข้ไม่ได้มีอาการบวมไม่ได้มีเรื่องของนิ่วระบบทางเดินปัสสาวะเรามักจะไม่ค่อยได้ไปกังวลตรงนั้นนะคะสิ่งที่เราแนะนำมากกว่าก็คือเรื่องอาหารเค็มอาหารมันนะคะส่วนค่าไตที่แบบจาก42มาเป็น45แล้วมาเป็น49อันนี้หมอเข้าใจว่าค่าคีโตนีนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยซึ่งก็ต้องไปดูในรายละเอียดของคีโตนีนว่าอาจจะเป็นไตเฉียบพลันหรือเปล่าหรือว่าค่าไตขึ้นลงเป็นเรื่องปกตินะคะซึ่งอันนี้หมอไม่เห็นผลค่าคีโตนีนนะคะแล้วก็ตัวน้ำมันปลาจริงๆมีข้อมูลว่าน้ำมันปลาจะช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ได้นะคะแต่คำแนะนำก็คือ แนะนำทานตามที่คุณหมอแนะนำอะค่ะ ก็คือไปหาคุณหมอแล้วก็ให้ดูผลไตรกลีเซอไรด์ก่อนนะคะเพราะว่าบางท่านก็ไตรกลีเซอไรด์ประมาณนี้หมอก็ไม่ได้ให้ทำอะไร ก็คุมอาหารนะคะคุมอาหารที่ลดไตรกลีเซอไรด์อย่างเงี้ยค่ะคุมอาหารนะคะแต่ว่าบางท่านก็มีให้น้ำมันปลาได้ไหมก็มีให้ในบางเคสนะคะโดยอาหารกลุ่มที่มีนักกำหนดอาหารอยู่กับตัวนะคะอาหารอะไรบ้างคะแพทย์ถ้าเกิดคนไข้เราไตรกลีเซอไรด์สูงเนี่ยค่ะคือจริงๆต้องหาสาเหตุก่อนว่าอาหารคือช่วงนี้เราเน้นอะไรทานอะไรเป็นพิเศษก่อนหรือเปล่าเพราะปกติไตรกลีเซอไรด์ที่ขึ้นมาค่ะคือไม่ได้มาจากการกินไขมันอย่างเดียวตัวหลักๆที่ทำให้ไตรกลีเซอไรด์ขึ้นก็คือกลุ่มคาร์โบไฮเดรตหรือว่าน้ำตาลเช่นกันนะคะคือต้องดูว่าช่วงนี้เรามีกินกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเยอะเป็นพิเศษไหม คาร์โบไฮเดรตมีอะไรบ้างก็คือข้าวแป้งทั้งหมดหมวดหมู่เส้นตระกูลพืชหัวเผือกมันแห้วแก้วกอยอะไรต่างๆน้ำหวานน้ำเชื่อมอะไรที่เป็นน้ำตาลขนมปังเบเกอรี่ของหวานต่างๆกลุ่มแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องดูว่าช่วงนี้หมวดหมู่นี้เราทานเยอะเป็นพิเศษไหมก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไตรกลีเซอไรด์ขึ้นก็ได้ก็ในส่วนของน้ำมันปลาก็อย่างที่หมอบอกก็คือโอเคมีการศึกษาว่ามีส่วนช่วยในการลดแต่ว่าถามว่าทุกคนกินเข้าไปแล้วจะมีผลกับร่างกายแล้วลดไตรกลีเซอไรด์ได้ทุกคนไหมก็อาจจะไม่100%เพราะว่าร่างกายเราตอบสนองต่อสิ่งต่างๆไม่เหมือนกันอยู่ที่ว่าสาเหตุซะมากกว่าอย่างถ้าเรากินน้ำมันปลาแต่ว่าในการปรุงอาหารเราก็ยังใช้น้ำมันปาล์มหรือกินน้ำมันหมูติดหนังติดมันหรือว่าเนื้อสัตว์ติดมันแล้วทานน้ำมันปลาเพื่อแก้ตรงนี้ก็คิดว่าแก้ไม่ได้ต้องดูที่สาเหตุด้วยค่ะก็เวลาจะแนะนำคนไข้คนหนึ่งนะคะว่าไขมันสูงจะคนไข้ก็จะถามว่าข้อหนึ่งคุณหมอจะให้ทานยาไหมข้อสองจะคุมอาหารอย่างไรนะคะเวลาดูจากผลเลือดก่อนนะคะการคุมไขมันคอเลสเตอรอลกับการคุมไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยค่ะไม่เหมือนกันนะคะจะมีความต่างกันแล้วก็ยาก็จะเป็นคนละกลุ่มกันด้วยนะคะโดยส่วนใหญ่ค่ะคอเลสเตอรอลเรามักจะหมายถึงกลุ่มที่เป็นอาหารมันๆจากเนื้อสัตว์นะคะจากสัตว์จากอาหารทะเลอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าไตรกลีเซอไรด์มักจะมาจากกลุ่มอาหารหวานข้าวแป้งนั่นเองนะคะบางท่านก็จะแบบว่าเป็นไตรกลีเซอไรด์แต่ทานอาหารไม่มันไม่ต้องมันเลยค่ะหวานเนี่ยแหละค่ะไตรกลีเซอไรด์จะมานะคะจริงๆกลุ่มของการควบคุมอาหารกลุ่มไตรกลีเซอไรด์จะคล้ายๆคนไข้เบาหวานเลยบางท่านไม่เป็นเบาหวานนะคะคุมเลยค่ะคุมอาหารหวานเนี่ยแหละค่ะคุมอะไรบ้างก็ข้าวเหนียวก๋วยเตี๋ยวขนมจีนขนมปังแผ่นเกี๊ยวเนี่ยนะคะก็ไม่ได้ให้อดนะคะให้ใช้ลดเพราะว่าอย่างไรก็ตามเป็นอาหารมื้อหลักของเรานะคะไม่ได้ให้อดนะคะลดเอาไปไหนต่อคะแพทท่านนี้เดี๋ยวให้เข้ากับธีมเราหน่อยให้เข้ากับธีมเข้าธีมเราไหนเนี่ยอ่านผิดเอาไม่เป็นไรขึ้นมาแล้วนะคะตอบเลยค่ะตอบหน่อยนะคะแพทท่านนี้นะคะคุณสุนันท์ค่ะถามว่ามีมะระนะคะมะม่วงเปรี้ยวมะม่วงเปรี้ยวทานได้เปล่าคะเป็นความดันแล้วก็เป็นไต 3A ค่ะมะระ
มะระมะม่วงเปรี้ยวโอเคคือมะระคือต้องดูว่าเป็นมะระแบบไหนด้วยนะคะ คือมะระเนี่ยมันจะมีมะระจีนที่แบบเป็นลูกใหญ่ๆใช่ไหมคะแบบใหญ่ๆยาวๆที่เขากินกับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอะไรเงี้ยเนาะอันนั้นโพแทสเซียมจะไม่ได้สูงมาก แต่ถ้าคือกลางพวกนี้โพแทสเซียมระดับกลางแต่ถ้าเป็นมะระที่เป็นมะระขี้นกแบบเขียวๆเล็กๆอะค่ะอันนั้นคือโพแทสเซียมจะสูงมากถ้าตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 3A ใช่ไหมคะถ้าเริ่มมีปัญหากับโพแทสเซียมก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงหรือว่าทานไม่บ่อยนะคะส่วนมะม่วงเปรี้ยวเนี่ยคือทานได้น้ำตาลไม่ได้สูงมากแล้วโพแทสเซียมก็ไม่ได้สูงมากแต่ว่าเวลาที่เราทานมะม่วงเปรี้ยวเนี่ยเรามักจะทานกับพริกเกลือซึ่งเวลามีความดันพอทานกับพริกเกลืออย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะคุมโซเดียมได้ไม่ค่อยดีแล้วก็เวลาเราทำพริกเกลือเราก็จะใส่น้ำตาลเยอะๆด้วยเหมือนกันอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังแต่ว่ามีบางคนที่เขาบอกว่าเขาสามารถทานมะม่วงเปรี้ยวได้โดยที่ไม่จิ้มพริกเกลืออันนี้เราก็โอเคได้เลยค่ะโอเคจ้ะนี่ตอนแรกหมอจะคลิกอันนี้แล้วหมอคลิกไปอันนี้แต่ว่าหมอก็ค่ะอันนี้เนโปรค่ะเนโปรระยะห้าที่หมายถึงนี่ฟอกหรือยังไม่ได้ฟอกนะคะคือถ้าเป็นเนโปรสูตรเนี้ยค่ะจะเป็นสูตรของคนที่ล้างไตแล้วก็ฟอกเลือดแล้วเนื่องจากจะเป็นสูตรที่โปรตีนสูงก็ถ้าเกิดว่าเป็นระยะ5แล้วยังป่วยอาจจะใจหมอเข้าใจว่าน่าจะยังไม่ฟอกเพราะว่าถ้าเกิดฟอกเขาน่าจะเขียนว่าฟอกเลือดอันนี้หมอสมมติว่านะคะแต่ว่าที่แพทย์เขาต้องถามเพราะว่าแพทย์เขาต้องแยกนะคะนมทางการแพทย์เนี่ยกลุ่มฟอกกับไม่ฟอกเนี่ยซ้ายกับขวาเลยนะคะหมอก็จะใช้คำว่าโดยทั่วไปอะค่ะอันนี้นะคะในโปรเขามาจะออกมาสำหรับเคสฟอกเลือดแล้วนะคะถ้ายังไม่ฟอกทานได้ไหมทานได้แต่ไม่อาจจะใช้คำว่าไม่เหมาะสมเนื่องจากว่าโปรตีนเขาอาจจะเกินถ้าเกิดทานเยอะบางทีโปรตีนเขาจะเยอะเพราะว่าเขาออกแบบสำหรับเคสที่ฟอกที่เหมือนกับว่าเสียโปรตีนเยอะนะคะอย่างไรก็ตามไปดูที่กระป๋องก็ถามคุณหมอก่อนนะคะเพราะหมอไม่ได้ไปตามนะคะว่าเนโปเขาออกแบบสำหรับเคสก่อนฟอกบ้างอย่างเนโป SP น่าจะเป็นสูตรที่ล้างไตอะค่ะลองไปดูที่กระป๋องนะคะไปดูที่กระป๋องแล้วก็ถามคุณหมอที่ดูแลนะคะถ้าจำตัวเลขไม่ผิดกระป๋องหนึ่งอันเล็กๆอันนั้นจะมีโปรตีนประมาณ237แคลอรี่ใช่ไหม237ที่หมอจำได้นะ237คือน้ำอ้าวเหรอซีอะใช่ไหมซี237ซีซีได้พลังงานสูงมาก400กว่าเลยค่ะแต่โปรตีนก็ประมาณ20กรัมถ้า20กรัมเนี่ยตีเป็นเนื้อสัตว์ก็เกือบ 6-7 ช้อนอยู่นะคะสมมติทาน3มื้ออย่างเงี้ยสมมติ20กรัมทาน3มื้อคือ60ไม่ได้ไม่แนะนำถ้าระยะ60มีความจะเกินถามแบบทานไปกระป๋องเดียวแล้วจะเป็นไรเลยไหมอะไรเงี้ยไม่มีอะไรทานจริงๆแล้ววันนั้นต้องทานอย่างเงี้ยทานได้นะคะเขาเป็นอาหารทานได้แต่ว่าถ้าเกิดทานแบบว่าตั้งใจทานเป็นอาหารหลักแล้วทานเป็นแบบว่ากิจลักษณะเลยอย่างเงี้ยบางทีต้องระวังว่าโปรตีนอาจจะเกินนะคะเขาออกแบบมาสำหรับอีกเคสหนึ่งนะคะซึ่งถ้าเกิดฟอกเลือดอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความสบายใจในการแนะนำมากกว่าเห็นเพราะว่าเห็นน้ำหนักน้อยด้วยน้ำหนักน่าจะแค่เนี่ยน้ำหนัก37อาจจะแบบไม่แน่ใจอาจจะทานเป็นเสริมหรือว่าทานยังไงถ้าทานเสริมเยอะๆก็อาจจะได้โปรตีนที่เกินเนาะเดี๋ยวลองดูจ้ะโอเคหมออาจจะตอบได้อีกเคสเดียวเพราะว่าเดี๋ยวหมอจะมีธุระแล้วขออนุญาตเคสนี้เป็นเคสสุดท้ายแล้วกันนะคะวันนี้ถ้าไตGFR 46นะคะมีโอกาสฟอกกี่เปอร์เซ็นต์หมอตอบว่าไม่มีใครตอบได้นะคะตอบเหมือนไม่ตอบจริงๆขออภัยเพราะว่าจริงๆ GFR 46แล้วแต่คนจะมองนะคะมองซ้ายก็ได้มองขวาก็ได้แต่หมอชอบมองอะไรที่ไหนๆเรามีสิทธิ์คิดหมดเลยเราก็คิดบวกไว้ก่อนนะคะ46ก็ยังดีนะคะมีเวลาที่จะดูแลตัวเองอีกเยอะนะคะแล้วแต่จะใช้สูตรนะคะโดยทั่วไปเราก็จะคุยกันว่า 1% นะคะเปอร์เซ็นต์ไตลดลง 1% ต่อปีนะคะตีซะว่าเปอร์เซ็นต์จะฟอกเลือดประมาณ GFR 10นะคะเพราะฉะนั้นยังมีเวลาอีก36ปีในการดูแลตัวเองนะคะก็เอา36นะคะไปบวกกับ56ไปบวกกับ56
ก็อายุ92นะคะถึงจะฟอกอันนี้เป็นการคาดการทำนายโดยที่แบบว่าคล้ายๆกับบังคับหมอคิดเลขนะคะหมอก็คิดให้ละกันแต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ต้องฟอกก็ได้นะคะก็หาความรู้ในการดูแลตัวเองนะคะบางท่านปีแล้วปีเล่า GFR ก็เท่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ46แล้ว46อีกก็ค่ะประมาณนั้นนะคะก่อนจากกันไปในเทปนี้เรื่องเกี่ยวกับนมทางการแพทย์ค่ะแพทย์มีอะไรเสริมไหมคะก็แพทย์ก็จะประโยชน์ ไม่มีอะไรเสริมแล้วค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละคือนมทางการแพทย์ก็เหมือนอาหารเนาะทานให้เป็นอาหารนะคะ ไม่ใช่ยาวิเศษเนาะคือ ไม่ใช่ว่าพอเป็นนมทางการแพทย์แล้วพอเอามากินเสริมแล้วจะทำให้ไตฟื้นหรือว่าจะทำให้ไตแบบกลับมาดีค่า GFR พุ่งอันนี้ไม่ได้ใช้ในรูปแบบนั้นใช้เขาเป็นอาหารเหมือนกินอาหารเหมือนกินข้าวเหมือนกินเนี้ยค่ะ ให้ร่างกายได้รับพลังงานและสารอาหารที่เพียงพอค่ะงั้นเดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะคะเดี๋ยวแพทย์ไปไลฟ์ในวันอาทิตย์ค่ะใครจะไปตามแพทย์กับหมอนะคะวันอาทิตย์นะคะบ่าย2นะคะคุยกันเรื่องวาเลนไทน์นะคะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องขนมวาเลนไทน์กับคุณทานอะไรได้บ้างนะคะโอเคก็งั้นวันนี้ลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ